คำถามกับนินบัมนะเป็นไงได้ไหมแอคชั่นแล้วเนาะ เจริญธรรมยามเย็น เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันเนาะเป็นไงซะไหม เสียงซะไหม ซะไหม มันหมุน คุณเอกขอน้ำเปล่าเนี่ยอันนี้น้ำหวานหนืดคอเลย เขาจะชอบถวายแต่ของดำๆแต่เฉาก๊วย โอเลี้ยง กาแฟ มันก็เลยทำให้สีผิวนี่ค้ำไปเลย ก่อนในการลุกขึ้นเลย ตั้งแต่อยู่ถ้ำแจ้งแล้ว ถ้าเจอครูบานี่ไม่กาแฟก็เฉาก๊วยนี่แหละ เจอแต่ของดำๆแต่นะเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องอะไรล่ะ เรื่องเมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วเนาะ เมื่อสักครู่ค่ะ ก็คือคุยกันในเรื่องประเด็นพ่อแม่สายมู แต่ว่าลูกเนี่ยไม่เชื่อ ก็เลยเกิดความขัดแย้งกันภายในบ้านประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะความเชื่อ แม่ก็เชื่ออย่างหนึ่งลูกก็เชื่ออย่างหนึ่งเนี่ยบางครั้งสิ่งนี้เป็นปัญหามากทีนี้ด้วยคำว่าฐานะเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นอะไรที่พูดยากมากเลยบางครั้งลูกก็เห็น แม่ไม่เห็น บางครั้งแม่ก็เห็นลูกไม่เห็นความจริง คนก็เลยมีความเชื่อที่แตกต่างกันมาก ทีนี้ด้วยคำว่าฐานะของลูกเนี่ย ถ้าจะไปบอกไปสอนผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากนะนี่เป็นปัญหา เป็นอะไรที่ยากมากเลยเพราะอะไรเพราะพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเลี้ยงเรามาท่านก็จะมีเพราะว่าวิถีมีมานะความถือมีอัตตาของท่านอ่ะมีอัตตามีความสำคัญในความรู้ของท่าน มันก็เลยเป็นอะไรที่พูดยากทีนี้ลูกเนี่ยคนเป็นลูกเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อยังไงเนี่ยเห็นไหมในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายก็ให้เราสร้างเหตุนั้นด้วยตัวเราเองเพื่อว่าเป็นเครื่องพิสูจน์คือทำให้ท่านเห็นเพราะว่าอะไรสิ่งที่สำคัญกว่าคำพูดก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำสิ่งที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้นะก็คือแบบอย่างทำเป็นตัวอย่างลูกไม่สามารถบอกได้ไม่สามารถทำให้พ่อแม่เชื่อตามได้ไม่สามารถทำให้พ่อแม่วางใจได้ก็ต่อเมื่อลูกจะพิสูจน์คือพิสูจน์ให้พ่อกับแม่เห็นทำในสิ่งที่เราเชื่อนั่นแหละให้ประสบความสำเร็จให้ท่านเห็นและท่านจะเห็นตามเราท่านจะเห็นตามเราแล้วมันจะเปลี่ยนมันเป็นอะไรที่พูดยากมาก ครูบาเนี่ยจากประสบการณ์ของครูบานี่นะเมื่อก่อนเราอยู่บ้านเนี่ยเราทะเลาะกันประจำกับแม่ เพราะแม่เชื่อคนอีสานนะพื้นเพคนอีสานเขาจะเชื่อเรื่องหมอดูชอบดูดวงให้ลูกชอบดูดวงให้ลูกแต่เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อไงไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเขานะไม่ได้มีปัญหากับหมอดูแต่เราไม่เชื่อเพราะเราเชื่อเรื่องเราเห็นอยู่ว่า
ตอนนั้นเราเรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรอกแต่มันเป็นความรู้ที่ว่ามันเชื่อว่าเราทำยังไง เราก็ได้รับผลอย่างนั้น เหมือนรัฐบาลอย่างเงี้ยเขาแจกเงินอะไร เราไม่เคยสนใจ เราไม่เคยสนใจเลย เราเชื่อว่าเราทำเราก็ได้ เราทำมาหากินของเรา เราสร้างเหตุเราก็ได้ เราทำงานเราก็ได้เงินมา โดยที่การไม่เอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่นเลย ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะมันเป็นอย่างนั้น เราเชื่อเรื่องเหตุและผล เราสร้างเหตุยังไงเราก็ได้รับผลอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหน ทีนี้แม่เนี่ย ด้วยพื้นเพเป็นชาวบ้านอีสานเขาก็จะเชื่อเรื่องหมอดูเรื่องสะเดาะเคราะห์ดูดวงอะไรพวกนี้เขาจะเชื่ออยู่แล้วเป็นพื้นเพคนอีสานทะเลาะกันประจำ กับเรา เพราะอะไรเพราะเราเห็นว่า เวลาที่แม่ไปดูแล้วแม่ก็จะมาคอยกังวลคอยกำกับกับลูกอ่ะเนี่ยหมอดูทักว่าอย่างนั้นอย่างนี้ลูกต้องระวังอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย กลายเป็นว่าทำไมตอนนั้นนะมันมีความคิดที่ว่าทำไมแม่ถึงเชื่อคนอื่นมากกว่าเราอย่างเงี้ย มันก็เลยทะเลาะกัน ทำไมไม่ฟังเราเลยไม่ฟังเหตุผลของเราเลยทำไมเชื่อคนอื่นอย่างนี้นะแต่ตอนนั้นมันก็เปลี่ยนความเชื่อของเขาไม่ได้หรอกเพราะท่านเชื่ออย่างนั้นที่ท่านเชื่ออย่างนั้นก็เพราะด้วยความปรารถนาดีความหวังดีที่เป็นห่วงเรานั่นแหละแต่ท่านไม่ได้ท่านเองก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้เรื่องของเหตุผลที่ตรงต่อความจริงอะไรพวกนี้มันก็เป็นธรรมดาเขาก็ย่อมเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมล่ะแต่เราเป็นคนที่ไม่เชื่อมาตั้งแต่ไหนเพราะเราเห็นนี่เวลาทุกครั้งที่เราเกิดอุบัติเหตุขับรถล้มสาเหตุก็คือเมา เรารู้ตัวเราอยู่ว่าเราเมาเราทรงตัวไม่ได้ เห็นไหมแม่นั่นแหละหมอพอแม่เห็นลูกประสบอุบัติเหตุบ่อยแม่ก็จะไปดูดวงหมอดูก็ไปเล่าเรื่องว่าลูกเกิดอุบัติเหตุบ่อยนี่แหละให้หมอดูฟังเขาก็จะว่าลูกจะมีเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้ต้องสะเดาะเคราะห์ต้องแก้กรรมอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมแม่ก็เชื่อเขาแต่ไม่เชื่อเราอย่างนี้ มันก็เลยเป็นอะไรที่พูดยากเรามาเชื่อไหมว่าพ่อแม่เนี่ยมาเปิดใจรับฟังเราเนี่ยก็ตอนที่เราบวชนี่แหละ ตอนที่เราบวชเห็นไหมพอฐานะมันเปลี่ยนแล้วการกระทำการเป็นอยู่ของเรามันเปลี่ยนเราสามารถพูดได้แล้วทีนี้สามารถพูดได้สามารถพูดในเหตุผลที่ตรงต่อความจริงให้ท่านฟังได้สามารถอธิบายได้นั่นแหละผมบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนความเห็นของใครเนี่ยเราต้องเดินไปก่อนทำให้มันสำเร็จก่อนแล้วเขาจะเรียนรู้ในการเดินตามมันเป็นอย่างนั้น ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่ยากมากเรื่องของฐานะแล้วก็ความเชื่อมั่นถ้าท่านยังมองเห็นเราเองเราก็ยังไม่มั่นคงอย่างเงี้ยท่านก็ไม่สามารถวางใจลงได้ท่านก็ยังยึดในแบบแผนของท่านเพื่อดูแลเรานั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นคนเป็นลูกเนี่ยจะไปสอนพ่อสอนแม่เป็นอะไรที่สอนยากมาก จนกว่าเราจะทำให้ท่านเห็นว่าเราประสบความสำเร็จนะในเส้นทางที่เราเดินเนี่ยในสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยเห็นไหมแล้วเราทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จนะถึงจะเป็นสักขีพยานเราถึงจะพูดได้เห็นไหมเพราะระหว่างที่เราทำมาเนี่ยด้วยการสร้างเหตุท่านก็จะคอยดูอยู่เมื่อผลประจักษ์ปุ๊บก็คือความสำเร็จปุ๊บเห็นไหมเหตุและผลทีนี้มันจะค้านไม่ได้เวลาเราพูดเนี่ยจะค้านไม่ได้เลยเพราะเหตุและผลมันมีอยู่อย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นมีคำถามไหมบัม คำถาม คำถามนี้มาเป็นยาวอยู่นะครับ คำถามข้อที่ 1ทำสมาธิแล้วเกิดนิมิตทั้งดีและไม่ดีจะดีหรือไม่แล้วจะแก้ไขอย่างไรครับอันนี้คำถามข้อที่ 1นะครับเอาทีละข้อ ทีละข้อ
ทำสมาธิแล้วเกิดนิมิตทั้งดีและไม่ดี จะดีหรือไม่แล้วต้องแก้ไขอย่างไรครับ ทำสมาธิแล้วเกิดนิมิตคือนิมิตว่ารูปที่ปรากฏที่เห็นเนาะทั้งดีและไม่ดี บางในเรื่องที่ดีอาจจะเป็นนิมิตที่ดี แล้วเรามีความอิ่มใจอย่างนี้เนาะส่วนรูปที่เห็นบางนิมิตไม่ดีอาจเห็นเรื่องราวร้ายๆอย่างเงี้ยแล้วมีความเศร้าใจเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมจะมีความพอใจและความไม่พอใจเกิดขึ้น ถามว่าดีไหมบางนิมิตเนี่ยเราสามารถถือเอาประโยชน์ได้ก็คือแค่ว่าเป็นอุบายในการสอนใจอุบายจะยกตัวอย่างเช่นนักภาวนาเนาะนักภาวนาที่ภาวนาแล้วความรู้มีความโลดโผนเมื่อจิตสงบมีความอิ่มแล้วเกิดนิมิตเห็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเพราะว่าให้เราถือเอานิมิตนั้นน่ะเป็นเครื่องเรียกว่าให้กำลังใจในการประพฤติปฏิบัตินะอย่างน้อยๆคือมันเป็นอะไรที่ยากคนที่ภาวนาแล้วจะเจอครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะแต่ก็ไม่ให้เชื่อแค่ให้เราเห็นเป็นเครื่องเตือนให้กำลังใจเฉยๆพอได้กำลังใจในการภาวนาแต่ก็ไม่ได้ให้ว่าให้ยึดมั่นให้หมายเอาว่าสิ่งนั้นเป็นจริงนะนิมิตเนี่ยนะว่านิมิตจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้เป็นเครื่องเตือนสติได้อย่างนี้นะเห็นรูปนั้นแล้วก็มาน้อมมาพิจารณาในสิ่งที่เห็นนะแล้วก็วิธีแก้ใช่ไหมถ้าเห็นทีนี้นักภาวนาที่เห็นนิมิตเนี่ยสิ่งที่พึงระวังก็คือเมื่อเราเห็นนิมิตที่พึงพอใจสิ่งที่พึงระวังก็คือความหลงไหลได้ปลื้มเพราะความหลงไหลได้ปลื้มเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้เราติดอยู่สิ่งที่พึงระวังสิ่งที่ติดอยู่นะความหลงไหลได้ปลื้มคือความพอใจและความไม่พอใจนี่แหละมันจะเป็นเหตุให้เราติดอยู่สิ่งที่พึงระวังส่วนวิธีแก้ถ้าเราภาวนาแล้วเรารู้สึกว่ามันจะไปแต่ล่องรอยเนี้ยภาวนาทีไรไปเกิดนิมิตเนี่ยวิธีแก้ก็คือให้เราเฝ้าสังเกตสภาวะขณะที่เราไต่สภาวะของนิมิตเนี่ยนะไต่สภาวะของสมาธิเนี่ยให้เราเฝ้าสังเกตคือกำหนดสติเนี่ยสติสมาธิความตั้งมั่นเนี่ยให้เฝ้าสังเกตว่าจุดเชื่อมระหว่างนิมิตเนี่ยว่ามันอยู่จุดไหนว่าลำดับไหนอารมณ์แบบไหนมันถึงเกิดอย่างเงี้ยให้เราเรียนรู้อย่างนี้ทีนี้วิธีแก้คือถ้าเราเห็นว่าเราทำสมาธิเข้าไปในสภาวะที่ละเอียดอย่างนี้แล้วมันเกิดนิมิตทีนี้ให้หยุดนะให้หยุดแล้วประคองอารมณ์รู้ไว้ไม่ให้เลยนี้ไปหรือไม่ให้ออกนอกนี้ไปให้ทรงอารมณ์เนี้ยไว้กลางๆนะกลางๆเพื่อเรียนรู้ทีนี้เราจะเห็นว่านิมิตเนี่ยสิ่งที่ปรากฏเนี่ยเราสามารถเพราะว่าเป็นกำลังใจได้ในการปฏิบัติแต่เพราะว่ารูปไม่เที่ยงเห็นไหมนิมิตเนี่ยที่ปรากฏขึ้นเนี่ยรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาสังขารไม่เที่ยงเพราะว่าพวกนิมิตเกิดขึ้นจากสัญญาและสังขารเกิดขึ้นนะสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ควรสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราวิธีแก้ให้เราเมื่อเห็นรูปปรากฏให้น้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์วิธีแก้นะมันสามารถคือเราหาประโยชน์ก็ได้หรือเป็นโทษก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะน้อมไปในทางไหนถ้าเราน้อมไปในทางที่ว่าเป็นคติเตือนใจเพราะว่านิมิตเนี่ยมันมีหลายลักษณะหนึ่งนิมิตที่เป็นเครื่องบอกเหตุเหมือนเรื่องรู้อนาคตอย่างนี้นะก็จะมีสำหรับคนที่มีกำลังสมาธิรู้อนาคตไปรู้อดีตอย่างนี้ก็มีรู้อดีตรู้อนาคตแต่ให้เราหาประโยชน์จากที่เห็นน่ะเพื่อเข้ามาพิจารณานั่นเองแต่เมื่อให้เรียนรู้แล้วก็สลัดคืน
ความรู้นั้นไม่ให้ยึดถือเอานั่นแหละประโยชน์นะ ก็คือสรุปก็คือสำหรับเทคนิคของพระอาจารย์ที่แนะนำเพื่อไม่ให้หลงนะครับ ก็คือให้สังเกตแล้วก็ดูอาการที่มันจะเริ่มต้นแล้วมันจะต่อไปแบบนั้น ถ้าเกิดเห็นเขาเรียกว่าตั้งเขามาเหมือนดูฝนตกนะครับ ถ้าเมฆครึ้มเข้ามาตั้งเขามาแบบนี้แล้วก็ให้หยุดก่อน เพื่อไม่ให้หลงนะครับ ใช่ใช่ อันนี้เป็นคำถามที่สองนะครับ การสวดมนต์เราควรสวดบทไหนบ้างครับ ถ้ามีเวลาน้อยนะครับ ถึงจะได้บุญกุศล ก็บทสวดมนต์ก็สวดได้ทุกบทนะอย่างน้อยถ้ามีเวลาน้อยก่อนนอนก็ไหว้พระให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเงี้ยได้หมดเป็นกุศลหมดนะถ้ามีเวลาน้อยได้หมดไม่จำกัดนะไม่จำกัดบทสวดมนต์ดีหมด ดีหมดถ้าเป็นบทสวดมนต์นะครับ เป็นสวดมนต์ มาข้อที่สามครับ การทำบุญควรทำตามกำลัง ใช่หรือเปล่าครับ ถึงจะได้บุญ การทำบุญควรทำตามกำลังหรือเปล่าถึงจะได้บุญ ใช่นะคำว่าทำตามกำลังเนี่ย หมายถึงอะไรรู้ไหมกำลังศรัทธา ไม่ใช่กำลังทรัพย์ ครับ เห็นไหมกำลังศรัทธา ถ้าเรามีศรัทธาจะทำมากทำน้อยก็ได้บุญทำบาทหนึ่งก็ได้บุญนั่นแหละคือกำลังทำตามกำลังศรัทธาจะได้บุญถ้าเราไม่มีศรัทธาปุ๊บเราจะทำเป็นเราจะทำมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าใจไม่ศรัทธาแบบทำเหมือนคนทรัพย์เป็น100 ล้านพันล้านอย่างเงี้ยทำ10 ล้านอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ไม่ได้ศรัทธาเลยทำเฉยๆเนี่ยเห็นไหมก็ไม่ได้เท่ากับคนที่มีศรัทธาแล้วทำ1 บาทนะเห็นไหมเคยได้ยินเรื่องของนางทุกขตะไหมที่ทำด้วยข้าวจี่ปั้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละเห็นไหมทำตามกำลังศรัทธาการทำบุญนะ นี่เป็นคำตอบของข้อที่สี่ด้วยเลยนะครับเขาถามว่าทำบุญมากได้มากทำบุญน้อยได้น้อย อันนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะก็ชัดเจนนะครับ ก็อยู่คำตอบก็อยู่ในคำถามเดียวกัน ครับ เพราะว่าทำบุญมากเนี่ยศรัทธามากทำบาทหนึ่งก็ได้มาก เห็นไหมทำตามกำลังศรัทธา แล้วมีคำถามที่ต่อเนื่องมานะครับบอกบางคนโลภในบุญ แต่เป็นหนี้เขาอย่างนี้นะครับ แล้วจะได้บุญหรือเปล่าครับ ได้คำว่าโลภในบุญเนี่ยก็คือคนที่มีศรัทธามาก มีศรัทธามาก สมมุติว่าเรามีทรัพย์ติดตัวอยู่100ครับ เราทำบุญไปแล้วเฮ้ยไม่พอเว้ย ครับ อย่างนี้นะเรามีเพื่อนเรายืมสัก100หน่อยทำเพิ่มเป็น200อย่างเงี้ย ครับ ก็ได้บุญ แต่ต้องใช้หนี้เขามันคนละส่วนนะ แล้วเพื่อนคนที่ให้ยืมจะได้บุญด้วยไหมครับ แล้วเพื่อนคนที่ให้ยืม อันนี้ก็นี่สำคัญเห็นไหมถ้าเพื่อนที่ให้ยืมเนี่ย ถ้าเขายินดีถ้าเขายินดีในพฤติกรรมและการกระทำของบุคคลเนี้ย ครับ เขาก็จะได้บุญไปด้วย ในการให้ด้วยการอนุโมทนาได้บุญร่วมนะแต่ถ้าไม่ยินดีก็ไม่ได้ถึงบอกว่าถ้าเราเมื่อมีคนชวนเราทำเนี่ย ให้เรายินดีในการทำเห็นไหมให้เราโอ้สาธุเลยอยู่ดีๆก็มีคนมาชวนทำบุญเห็นไหมเป็นอย่างนั้นถ้ามาชวนทำถึงแม้เราจะไม่มีทรัพย์ในการที่จะทำในขณะนั้นที่พร้อมที่จะทำร่วมกับเขาแต่ก็ให้เรายินดีในบุญก็คือการอนุโมทนา เพราะว่าบุญเกิดขึ้นจากการอนุโมทนาเห็นไหมนั่นแหละจะได้บุญร่วมกันเป็นบุญเหมือนกัน แต่นี่ต้องใช้นะ แสดงว่าคนที่ได้เยอะสุดคือเจ้าหนี้นะครับ ใช่ เงินก็ไม่ได้เสียนะ แต่ก็อนุโมทนาบุญได้ด้วย ใช่เห็นไหมมันขึ้นอยู่กับความฉลาดของบุคคลนะเห็นไหมถ้าเราเห็นประโยชน์เราก็จะได้ประโยชน์ แต่ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์เราก็จะเป็นโทษไปเลยเห็นไหมนี่แหละ คำถามต่อไปนะครับ
การพิจารณาอาการ32ควรพิจารณาอย่างไร ให้พิจารณาทั้งหมดทุกอาการไหมหรืออย่างใดอย่างหนึ่งครับ การพิจารณาอาการ12ในเบื้องต้นเนาะการ12อย่างผมขนเล็บฟันหนังเนาะในเบื้องต้นให้เราพิจารณาไล่ไปทั้งหมดนั่นแหละเป็นอันดับแรก เพื่อหาเรียกว่าหากรรมฐาน หาจุดที่มันเด่นสำหรับเราอะไรผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกห้องระลึกไป ทีนี้เราให้เราสังเกตว่าพอเราพิจารณาไปแล้วเนี่ย ความรู้เราเนี่ย มันจับตัวไหนได้ชัด เมื่อเราสังเกตเห็นว่าความรู้เรามันเด่นกับตัวไหน ผมอย่างเงี้ย ก็ให้เราทำความรู้อยู่กับผมเส้นเดียวนั่นแหละ หรือว่าเรามันเด่นอยู่กับหนังอย่างเงี้ย ก็ให้ทำความรู้อยู่กับหนัง คือถ้าเราพิจารณาอันเดียวแล้วเห็นมันจะครอบไปทั้งหมด ดินน้ำลมไฟเห็นอาการคือเป็นอาการเดียวกันทั้งหมดนะแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้คือยังไม่รู้จักจริตหรือกรรมฐานตัวเองให้พิจารณาไปก่อนเหมือนครูบาเนี่ย ครูบาก็ทำอย่างนั้นแต่เบื้องต้นเราก็พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละไล่ไปก่อนหาจุดที่มันเด่นในแต่ละครั้งที่เราทำเนี่ยเราก็ยกผมวันนี้เราจะทำแต่เราจะกำหนดไว้ก่อนว่าวันเนี้ยขณะที่เรานั่งภาวนาในคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยเราจะทำความรู้อยู่กับอาการเนี่ยอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเราก็จะทวนไปทวนมาอย่างเนี้ยผมขนเล็บฟันหนังไล่ไปจนเราไปจับเห็นว่าความรู้เรามันเด่นอยู่ที่หนังเราก็ทีนี้เราก็มาพิจารณาอยู่ที่หนังอันเดียวหนังอันเดียวให้มันรู้แจ้งแทงตลอดในหนังนั่นแหละพอมันรู้แจ้งปุ๊บมันก็จะเชื่อมกันไปหมดนะอย่างในครั้งพุทธกาลเห็นไหมพระอะไรพระชื่ออะไรนะวัปปะอะไรหรือชื่ออะไรจำชื่อไม่ค่อยได้ที่ท่านรูปผ้าขาวอ่ะผ้าขาวผืนเดียวท่านรูปแค่มองดูผ้าขาวปุ๊บหลักที่มองดูผ้าขาวเห็นไหมจากที่ผ้าขาวปุ๊บก็พอเหงื่อออกก็สกปรกเห็นไหมพอสกปรกปุ๊บท่านก็น้อมเข้าพิจารณาในกายมันก็แจ้งทั้งหมดทั้งอาการ32ในกายนั่นเองเป็นอย่างนั้นเบื้องต้นในการนี่เราต้องหาจริตหาเรียกว่ากรรมฐานของเราให้เจอซะก่อนหรือว่าเราทำความรู้อยู่กับอะไรแล้วมันเด่นชัดขึ้นมาก็เอาอันนั้นอันเดียวครูบาเนี่ยตอนที่ทำเนี่ยเราจะพิจารณาแต่หนังอยู่อย่างเดียวพอพิจารณาหนังปุ๊บพอเรามาสวดมนต์เนี่ยบทอาการ32เนี่ยใช่ไหมว่าเราเอ่ยอะไรขึ้นเนี่ยภาพนั้นจะปรากฏเลยทั้ง32อาการจะปรากฏขึ้นมาจะให้เราเห็นด้วยตาเนื้อเลยคือมันเป็นสัญญาไปเลยเป็นอสุภสัญญาเป็นอะไรเป็นไปเลยของครูบาเพราะผมเนี่ยกองผมจะโผล่ขึ้นมาเลยตอนที่เราสวดมนต์นะสวดอาการ32เนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยอันนี้จะขึ้นมาปึ๊บไปเลยตอนนั้นเราพิจารณาแค่หนังกองเดียวแต่พอมันรู้มันเห็นเนี่ยมันเชื่อมกันทั้งหมดเลยเป็นอันเดียวกันทีนี้ขออนุญาตถามอีกคำถามครับขยายความจากเมื่อกี้คำว่าพิจารณาถ้าคนไม่เข้าใจก็จะไม่รู้ว่าพิจารณาคือต้องดูอะไรยังไง มุมไหนนะครับพิจารณาคือไข้ควรหาเหตุหาผลให้ตรงต่อความจริงให้เห็นความจริงตามความเป็นจริงพิจารณานะหนังให้อย่างพิจารณาหนังเนี่ยเห็นไหมให้เห็นก็ให้เห็นในความปฏิกูลของหนังเห็นความไม่สวยไม่งามเห็นความไม่เที่ยงพิจารณาไปในรูปหนังเนี่ยที่ปรากฏนี่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมการพิจารณาก็ทบทวนดูหนังก็อย่างที่ครูบาเคยพูดบ่อยๆเราทำความรู้อยู่กับหนังแล้วก็ดูหนังในวัยเด็กเป็นยังไงมีผิวพรรณอ่อนนุ่มเห็นไหมหนังในวัยหนุ่มวัยสาววัยแก่วัยชราเป็นยังไงแล้วหนังบางๆเนี่ยเห็นไหมลองถ้าโดนเป็นแผลถลอกเป็นยังไงมันจะเข้าไปนี่นะคือไข้ควร
เป็นการเรียนรู้วิเคราะห์ใคร่ควรนั่นแหละหาเหตุมันให้เห็น ก็คือดูที่มาที่ไปของมันตั้งแต่จุดเริ่มต้น เหมือนตั้งวัยเด็กหนังมันลักษณะเป็นยังไง ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นยังไง คือดูลักษณะอย่างนี้ เห็นถามลงไปใครควรไปว่าหนังนี่เป็นเราไหมเห็นไหมถ้าว่าเป็นเราทำไมเราไม่สามารถประคับประคองให้มันคงอยู่ในสภาพเดิมได้เห็นไหมถามมันลงไป ตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบอาศัยรูปที่เห็นนั่นแหละก็เหมือนเราทำข้อสอบเห็นไหมเมื่อมีเราตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วก็หาคำตอบแล้วพอได้คำตอบปุ๊บก็สรุปนั่นแหละ อยากกันยุงอยู่แถวนี้หรือเปล่าลายเหนียวอีกแล้ว แรงนะยากันยุงนี่เป็นทูบ ครับ อันนี้คำถามจากคุณสุภลักษณ์นะครับนมัสการครับครูบา เรามีวิธีอย่างไรให้อยู่ระหว่างความพอใจและความไม่พอใจได้ครับ เมื่อเราเห็นความพอใจและความไม่พอใจเกิดขึ้น ให้น้อมความรู้สึกของผู้ที่ไปรู้ที่ไปเห็นอารมณ์นั้นกลับมาอยู่กับลมหายใจเมื่อเราน้อมความรู้สึกหรือเอาจิตหรือสติเนี่ยมาตั้งไว้ที่ลมหายใจเนี่ยเห็นไหมมันจะสร้างความเป็นกลางให้เรานะลมหายใจจะสร้างความเป็นกลางให้เราก็จะไม่ไหลไปกับความพอใจไม่เอ็นเอียงไปกับความไม่พอใจมันจะสามารถอยู่ได้ทำหน้าที่แค่รู้แค่เห็นรู้ว่ามันเกิดขึ้นนี่ความพอใจเกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็น้อมกลับมาอยู่กับลมหายใจเรียนรู้ในการยอมรับแล้วก็สลัดคืนออกไปเราจะเห็นไหมว่าสิ่งที่มันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดนะเมื่อจิตไม่เข้าไปคว้าไม่เข้าไปเสพเสวยอารมณ์นั้นแค่เห็นแล้วก็น้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจเราพอใจอะไรพอใจในรูปเห็นไหมรูปที่ปรากฏขึ้นทางตาเนี่ยเราเห็นว่ามันพอใจปุ๊บกลับมาอยู่กับลมหายใจไม่เข้าไปปรุงต่อพอใจในเสียงนี่ก็เป็นรูปอันนึงที่มากระทบเห็นไหมแล้วก็แค่สักแต่ว่ารู้กลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ารูปที่เกิดขึ้นนั้นที่เราพึงพอใจนั้นมันก็ไม่แน่ไม่เที่ยงคือเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนเสียงพวกเนี้ยก็เกิดขึ้นแปรเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันจะสลัดออกนะ กลับมานับหนึ่งใหม่ที่ลมหายใจมาตั้งอยู่ที่จุดกรรมฐานก็คือลมหายใจนั่นเองคือรู้ทันอย่างนี้แค่ให้เรารู้ทันบ่อยๆเห็นมันเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจทีนี้มันก็จะอยู่ได้นะหมดคำถามแล้วยังถามเข้ามาไหมในไลน์กี่นาทีละ29โอ้พูดตั้งนานแล้วเนี่ยวันนี้เวลาอาจารย์ครับในการฝึกอานาปานสติดูลมเนี่ยสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นสภาวะทุกข์หนักๆอะไรอย่างเงี้ยป้าอาจารย์แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับผมสภาวะทุกข์หนักๆเลยครับจะเล่าประสบการณ์มีครั้งหนึ่งที่เราเนี่ยภาวนาตอนนั้นอดอาหาร3 วันไม่ใช่3 วันหรือ4 วันนี่แหละนะเราก็ทำความรู้เนี่ยอยู่กับลมหายใจเฝ้าดูกายดูใจตัวเองอยู่ตลอดทีนี้มีประสบการณ์หนึ่งที่พอวันที่3หรือวันที่4นี่แหละพอเราอยู่อย่างนั้นไปแล้วช่วงเวลา6 ทุ่มเนี่ยมันเหนื่อยมันไม่ได้กินมาหลายวันไม่ได้ฉันอาหารมาหลายวันอดอาหารแล้วเราก็เลยจะพักพอที่เราจะพักเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรจะทิ้งตัวลงนอน
ขณะที่เราทิ้งตัวลงนอนเนี่ย มันกับลมหายใจเนี่ย มันกลับเป็นเองของมัน จากที่เราไม่ได้กระทำเนี่ย มันเข้าออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจังหวะนั้นทุกข์มาก มันเหมือนคนเป็นบ้าเลยตอนนั้นเนี่ยทุกข์มาก เราก็ไม่ได้กระทำนะ เราไม่ได้ดูลม เราไม่ได้มีเจตนา แต่ลมหายใจเราเห็นคือลมมันเข้าออกเนี่ย มันเป็นเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะนอนก็นอนไม่ได้ทีนี้ นอนไม่ได้ พอทิ้งตัวลงนอนอยากนั่ง พอลุกขึ้นมานั่ง อยากเดิน มันเป็นอย่างนั้น แล้วลมมันก็ปุ๊บปั๊บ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 อยู่อย่างนั้นมันเป็นของมันเอง เข้าออกเข้าออกทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ย มันบีบคั้นทางร่างกายมาก บีบคั้นทางกายทางใจมาก เพราะว่ามันเป็นสภาวะที่เราไม่เคยเจอ เพราะว่ามันเป็นเองเราไม่ได้กระทำนะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำไม่ได้อะไร คือมันเป็นเองของมันเป็นเองแล้วเราก็เลยแล้วพอมันเป็นเนี่ยมันสับสน มันทุกข์มันบีบคั้น เพราะว่ามันอยากหาวิธีแก้ มันจะบีบคั้นทางใจมาก ทุกข์มาก ในขณะเดียวกันเนี่ย ความรู้สึกทางกายเนี่ยผิวหนังเนี่ยเหงื่อนี่ท่วมตัวเลยนะเหงื่อมันออกแต่ว่าไม่ใช่เหงื่อธรรมดาใช่ไหมที่เขาเรียกว่ายางตาย มันปวดร้าวไปทั้งตัว ในขณะเดียวกันทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งหนาวเข้าไปในร่างกายเข้าไปดันผิวหนังนี่เหงื่อไหลออก ก็เข้าไปในเนื้อเนี่ย เย็นหนาวอย่างเงี้ยผิวหนังนี่ร้อนแล้วเหงื่อออก ตรงเนื้อเนี่ย เย็น พอเข้าไปในกระดูกนี่หนาวเย็นเหมือนกระดูกจะแตกเลยในขณะเดียวกันมันจะรับรู้ไปหมดเลยเป็นชั้นเข้าไปที่มันทุกข์มากตอนนั้น จะนอนก็นอนไม่ได้ จะเดินมันก็อยากนั่ง พอจะนั่งมันก็อยากนอนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งหนาวเดี๋ยวเอาผ้ามาห่มเดี๋ยวสลัดออก มันทุกข์มันเป็นสภาวะทางกายตอนนั้นฝึกอานาปานสติเนี่ยดูลมแล้วมันเป็นเองเป็นเอง พอมันเป็นแล้วที่มันทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ทุกข์เพราะอาการที่มันเป็นมันทุกข์เพราะความไม่เข้าใจ แล้วมันหาวิธีแก้มันก็เลยบีบคั้นทางใจมากมันทุกข์เหมือนมันจะเป็นบ้าเหมือนตอนนั้นอยู่บนยอดเขามันจะวิ่งลงเขา ไม่ได้ตอนนั้นมีความกลัวไหมครับมันไม่ได้มีความกลัว แต่มันสับสนเพราะว่าในขณะเดียวมันรับรู้ทั้งหมดเลยหมายถึงธาตุสี่เนี่ยดินน้ำไฟลมเนี่ยมันรับรู้ทั้งหมดเลยแล้วมันรู้สึกแบบขยันเป็นพิเศษขยันจนไม่รู้จะเอาเริ่มต้นเอาอะไรก่อนนะมันสับสนตอนนั้นเนี่ยมันสับสนมันอยากแล้วมันอยากพักด้วย แต่ไอตัวเนี้ยมันบีบให้เราทำมันบีบให้เรา มันไม่ยอมให้เราพักคือมันเป็นเองลมจะนอนก็นอนไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ครูบาเนี่ยพยายามหาวิธีแก้เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเอาผ้าห่มเดี๋ยวสลับที่คิว ทั้งคืนเหมือนคนเป็นบ้าคือมันทุกข์มากนะคืนนั้นทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ จนมันถึงที่สุดคือมันไม่ไหวแล้วมันสละเลยตอนนั้นบทที่มันจะหายนะบทที่มันจะหาย ก็คือมันไม่ไหวแล้วมันจะเป็นยังไงก็เป็นกูจะนั่งดูมันเฉยๆก็เลยทิ้งตัวลงนอน ไม่หาวิธีแก้ไม่สงสัยแค่ปล่อยให้มันเป็นสักพักหนึ่งมันหายมันหายเลยเข้าใจอ๋อเห็นไหมเมื่อสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมากๆที่มันบีบคั้นมากๆเนี่ยเพราะว่าที่มันทุกข์มากเพราะตัณหาที่มันคอยผลักดันความอยากใช่ไหมอยากได้สิ่งหนึ่งแล้วปฏิเสธสิ่งหนึ่งมันก็เลยบีบคั้นมากมันทุกข์มากตอนนั้นพอเราวางทุกหมดปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันเราเห็นแค่มันเป็นแค่อาการเป็นแค่สภาวะทางกายที่มันเกิดขึ้นแล้วใจเรามันไม่เข้าไปร่วมมันก็เลยไม่มีผู้ที่เข้าไปเสพเสวยเวทนาที่มันเป็นอยู่มันก็เลยคลายออกได้ตอนนั้นครูบาก็เลยเขาว่าโอ้วิธีแก้สภาวะที่ดีก็คือไม่ต้องแก้ เราเข้าใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ขณะที่เราพยายามจะแก้นั้นน่ะมันก็เลยเป็นทุกข์มากเลยเราแค่เรียนรู้ในการยอมรับตามความเป็นจริงในสิ่งที่มันเป็นอยู่นะเพราะอะไรเพราะขณะที่เราแก้เนี่ยเห็นไหมเราได้เรียนรู้ไปด้วยมันเห็นในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วเราขนาดที่เราพยายามจะแก้เนี่ยเราพยายามจะควบคุม
มันก็เลยเป็นทุกข์มากใช่ไหมขณะเดียวกัน มันเห็นพอมันมาโอ้มันเข้าใจ โอ้นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรเปลี่ยนใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันอ่ะใช่ไหมคือตามเหตุปัจจัยของมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดนะตั้งแต่แรกใช่ไหมพอมันเกิดแล้วเราพยายามจะแก้ตอนนั้นมันทุกข์มากประสบการณ์ที่ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมามีแค่นั้นอะทุกข์จากนั้นมาพอเราเข้าใจอะไร แล้วมันก็เลยวางได้ง่ายครูบาปฏิบัติธรรมมาจะไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยมีความทุกข์บีบคั้นมากจะมีแค่เนี่ยครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนที่มันอยากสึกครั้งหนึ่ง ครับ ตอนที่มันอยากสึกนี่ก็ทุกข์มากเหมือนกันแต่ก็ด้วยสาเหตุอันเดียวกัน ก็คือเราจะหาวิธีแก้อารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันก็เลยทุกข์ตอนนั้นโอ้ทุกข์มากเหมือนกันเหมือนอกจะระเบิดเหมือนกัน4 วัน 4 คืนที่เราสู้กับมัน ตอนที่พรรษาแรกที่มันอยากสึกที่ครูบาชายแกแย่ ถ้าเป็นวัยรุ่นสงสัยได้ลงนวมกัน ตอนนั้นคือด้วยอารมณ์มันร้อนนั่นทุกข์มากไม่พอใจไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตอนนั้นทุกเผาเหมือนไฟเผาตอนนั้นแล้วเราก็พยายามหาเหตุผลที่จะแก้ตัวเนี้ยที่มันเป็นอยู่ แล้วมันก็ไม่หายนั้น4 วัน 4 คืนแต่บทที่มันจะหายเราก็เหมือนมันจะเป็นยังไงก็ช่าง เราปล่อยมันเฉยๆแล้วมันก็หายไปนี่เห็นไหมนั่นเองมี2 ครั้งตั้งแต่ปฏิบัติมา จากนั้นมาเราได้หลักแล้วมันก็เลยจัดการอารมณ์ได้เร็วก็เลยไม่มีเรื่องที่บีบคั้นเท่าไหร่แสดงว่าคนที่ทุกข์ไม่หายทุกข์บ่อยๆทุกข์ตลอดนี่คือคนที่ไม่ยอมรับ แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการแก้ไข ใช่ อย่างพระอาจารย์เองเนี่ย ที่ทุกข์น้อยเพราะว่ายอมรับได้ไวอย่างนี้ใช่ไหม คือเราแค่กำหนดรู้แค่รู้เหตุแห่งรู้ทุกข์แต่ไม่ได้เข้าไปเป็นทุกข์เราไม่ได้เข้าไปเป็นก็ได้ไม่เข้าไปคว้าเอาแค่รู้เหตุของมัน เมื่อเรารู้เท่าทันเหตุของมันแล้ว เราก็เรียนรู้ในการละเหตุนั้น มันก็คลายออกไป เพราะมันคลายจากความสำคัญยึดมั่นถือมั่นคลายออกไปของครูบาใช้วิธีนี้ มันก็เลยจัดการกับตัวเองได้เร็ว เพราะว่าความรู้ครูบาเนี่ย มันจะไม่ส่งออกไกลตัว เราจะอยู่แค่ เราจะเห็นใจตัวเองอยู่ตลอดเราจะเรียนรู้เหตุได้เร็วแล้วก็ปล่อยวะสลัดคืนได้เร็วเพราะเราไม่ได้เอาใจไม่ค่อยเอาใจไปตั้งไว้กับใคร เราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครอ่ะ มันก็เลยง่าย ไม่ค่อยสนใจใคร พอมีใครมากระทบเราก็ไม่ได้ไปสนใจเขาอ่ะ เรามาสนใจมาจัดการตัวเองอย่างเงี้ย ครับ มาเห็นพวกตัวเองมาเรียนรู้กับความพอใจและไม่พอใจของตัวเองแล้วเราจัดการออกไปได้ไวมันก็เลยเขาว่าทุกข์นั้นมันก็เลยไม่ได้ตั้งอยู่นานเพราะเราไม่ได้เอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่นมาเรียนรู้ที่จัดการกับตัวเองมากกว่า ครับ ส่วนมากคนที่ทุกข์ขังอยู่นานๆคือส่วนมากจะเอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่น หรือสิ่งอื่นในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันก็เลยติดอยู่ เพราะมันไม่ยอมละยอมปล่อยวาง เราเนี่ยเหมือนว่าเหมือนเป็นคนโง่ๆไม่ค่อยสู้กับใคร แต่สู้กับใจตัวเองวันที่สู้กับใจตัวเองเนี่ยจะชนะใจตัวเองได้เร็ว มันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องเท่าไหร่ใครจะดีจะเด่นยังไงไม่เกี่ยวกับเรา ใครจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับเรา มันสำคัญที่เรามีความเห็นกับความดีความชั่วของเขายังไง เนี่ยเราก็มาจัดการแบบเนี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่อง ครับ ใจเรามันก็เลยว่ามีความสงบอยู่ตลอดใช่ไหมมันไม่ค่อยไปเสียเวลากับอะไรเท่าไหร่ผมบอกว่าอยู่อย่างนี้ ก็เลยเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสูงสิงไม่อะไรกับใคร ครับพอดีมีคำถามเข้ามา เหมือนเป็นคำตอบของคำถามนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าเจอคนพูดแรงๆซ้ำๆควรฝึกใจยังไงไม่ให้เจ็บ ก็ใช้หลักการเมื่อกี้เลยนะครับ ใช่
ก็คือ ก็ก็ฟังเฉยๆแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร มันรู้สึกอะไรเจ็บปวดยังไง ก็ปล่อยให้มันหายไปเอง ไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปอะไรนะครับคำถามที่สองนะครับ คนใกล้ตัวไม่เข้าใจธรรมะ เราควรทำอย่างไรครับ ไม่ไม่ต้องทำยังไงนะก็ให้เราเข้าใจเขาก็พอว่าเขาไม่เข้าใจนั่นคือความเห็นถูกละ ให้เราใจเราเนี่ย ตั้งอยู่ในความเป็นสัมมาทิฏฐิการที่เราเห็นแล้วว่า คนใกล้ตัวไม่เข้าใจธรรมะ นั่นแหละคือเราเห็นถูกนะ แล้วก็ให้เราเห็นไว้เลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายาม จะไปยัดเยียด ให้เขาใจเราเองแหละเป็นทุกข์เห็นไหมเราเห็นไหมให้เราเรียนรู้ในการยอมรับว่าเขาไม่เข้าใจ เห็นไหมคือการศึกษาธรรมะเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเป็นความมันต้องมีความละเอียดนะคือปัญญาเนี่ย ต้องเฉลียวฉลาด คือหนึ่งคือต้องรู้การรู้เวลา รู้สถานที่รู้บุคคลเห็นไหมรู้บุคคล เราศึกษาธรรมะก็จริงเห็นไหมแต่เราจะไปยัดเยียดในความดีหรือในสิ่งที่เราเห็นให้บุคคลอื่นเนี่ย ไม่ได้ เว้นแต่เขาจะมีอุปนิสัยคือมีความสนใจ เท่านั้นถึงจะสามารถบอกกันได้ถ้าเราเห็นว่าเขาไม่เข้าใจธรรมะ แล้วเราพยายามจะยัดเยียดให้เขาแล้วเราก็ไม่พอใจซะเอง ก็กลายเป็นเราเองนั่นแหละที่ไม่เข้าใจธรรมะ นึกออกไหมเพราะเรากำลังไปทุกข์กับเขาอยู่ไหมให้เราทำไปเลย แล้วก็เรียนรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น ให้เราเข้าใจนั่นแหละคือความจริง เข้าใจการที่เราเห็นนะเห็นอย่างนั้นนะว่าเขาเนี่ย บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เราคิดว่าดีมันอาจไม่ได้ดีสำหรับเขาเนี่ย เพราะเขาสำหรับคนที่เขาไม่ได้เห็นเหมือนเราครับ เมื่อก่อนเนี่ยครูบาอยู่ที่วัดเห็นไหมครูบาเนี่ย ช่วงเวลามีเนนมีอะไรมาบวชเนนเขาจะชอบไปอยู่กับครูบาพ่อแม่เขาจะมาฝากไว้ครับเห็นไหมแล้วก็เวลาที่พระไปบิณฑบาตมาอย่างเงี้ยเราก็ขนมนี้ดีนะเนนอยากให้ลูกเนนได้ฉันอย่างเงี้ยเราเอาไปให้เนนเนนบอกไม่เอาครับ ผมไม่ชอบ ผมขอน้ำเปล่าครับเห็นไหม โอ้นี่เราเห็นเลยเห็นไหมคือสิ่งที่เราว่าดีเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ดีสำหรับเขาเห็นไหมคือมันเห็นกันคนละอย่าง แล้วเราก็ไม่สามารถไปยัดเยียดให้เขาได้ด้วยนั่นไหมนี่คือ ถ้าเราเห็นแบบนี้นั่นแหละคือเราเข้าใจธรรมะคือธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้นส่วนมากคนปฏิบัติธรรมอ่ะถ้าตัวเองปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะอยากให้คนอื่นดีนะอยากพูดให้คนอื่นฟัง อยากพูดให้คนอื่นฟังถ้าเป็นพระเนี่ยถ้ามาบวชสัก1 พรรษาได้มาศึกษาธรรมะกับครูบาอาจารย์แล้วก็ซึ้งในรสพระธรรมความกตัญญูแรกจะเกิดขึ้นเลยจะระลึกถึงใครก่อนรู้ไหมพ่อแม่จะไปโปรดพ่อแม่อยากให้ท่านได้มาอยู่กับเราพ่อแม่ขายเลยนะไร่หรือที่นาไม่ต้องไปเอาแล้ว มาอยู่กับลูก พ่อแม่ก็จะงงอะไรวะมึงเพิ่งไปเมื่อกี้ ที่พ่อแม่ทำอยู่ก็เก็บไว้ให้ลูกนั่นแหละคือยังไม่มั่นคงเขายังไม่สามารถวางใจลงได้อย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะสักพักหนึ่งก็ขอลาครูบาอาจารย์กลับบ้านไปโปรดพ่อแม่พอไปถึงโดนพ่อแม่โปรดซึกจ่อย ทำมาขอสึกเดี๋ยว ใช่เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นนะ เห็นไหมแต่ว่าถ้าเราอยากให้เขาเห็นตามเนี่ยเราต้องเดินนำไปเลยไปเป็นแบบอย่างเลยออกบวชเลยก็เป็นสักขีพยานเลยอย่างนั้นเลยแล้วเขาจะตามมาเองเมื่อรถเรายังติดลมอยู่เนี่ยเราจะไปเรียกให้ใครมาซ้อนท้ายไม่ได้มันจะจมไปด้วยกันยิ่งเราถ้าอยู่ทางโลกอยู่ด้วยเนี่ยจะไปพูดธรรมะให้คนที่เขาไม่ได้สนใจฟังเขาไม่เชื่อโอ้ยมึงก็ยังอยู่บ้านอยู่ยังนอนกับลูกกับเมียอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ มันพูดยากเราต้องเรียนรู้ในการเข้าใจ การเวลาสถานที่บุคคลมันพูดกับบุคคลที่สมควรพูดแค่นั้นเอง ถ้าเราไปพูดธรรมะในวงเล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะโดนเขาตีปากเอา เขากำลังกินเหล้าอยู่เนี่ยคนเมาอยู่ใช่ไหม ครับ เราก็ต้องรู้การด้วย รู้บุคคลด้วยนะนั่นเอง เป็นอย่างนั้น เคยมีนะเพื่อนครูบาเองนี่แหละ อยู่บ้านหนองแซงสร้อย ครับ แกบวชมาไงบวช1 พรรษา 3 เดือนไปบวชอยู่กับครูบาอาจารย์ พอศึกออกมา ก็ไปนั่งล้อมวงกินเหล้ากับเพื่อน แล้วก็ไปเทศธรรมะเขา เชื่อไหมว่าก็เพื่อนด้วยกันนั่นแหละ กระโดดเตะ โดดลงบ้านแทบไม่ทันบ้าน2 ชั้น ได้รับธรรมะเต็ม ใช่ พอพระอาจารย์ตะวันเราเนี่ยมาสอนเรื่องการพูดธรรมะก็คือต้องพูดให้ถูกการเวลาสถานที่บุคคลครูบาเนี่ยเห็นเลยไงเพราะครูบาเห็นตัวอย่างมาแล้วไง ๆครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยเพราะเห็นประสบการณ์ตั้งแต่ตอนอยู่ทางโลกเห็นเพื่อน พอพระอาจารย์มาแนะนำปุ๊บครูบาก็เลยกระจ่างไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้ สังเกตไหมอย่างเราเนี่ย ถ้าไม่มีใครถามเราก็ไม่พูด อย่างคนมาหาญาติธรรมมาหาเราก็จริงนะถ้าเขาถามเรื่องเขามาคุยเรื่องโลกเราก็คุยเรื่องโลกเลยกับเขา ครับ เว้นแต่เขาจะถามเรื่องการปฏิบัติเราค่อยคุยเห็นไหมไม่ใช่ว่าเห็นเขาเดินมานี่ก่อนมาฟังธรรมก่อนมาถึงเวลาแล้วไม่ใช่เห็นไหมการเวลาสถานที่บุคคลมันถึงจะเป็นประโยชน์สูงสุดผู้พูดผู้รับต้องพร้อมนะให้เราเรียนรู้อย่างนี้ คำว่าเวลาเมื่อกี้นี่ไม่ได้หมายความว่าเวลาเช้าเที่ยงเย็น แต่คือเวลาที่เขาต้องการใช่ไหมครับ ใช่ คำว่าถูกการคือเวลาที่เขาต้องการเขาถาม ใช่ มัน เหมื ไม่ อน ได้เข้าใจผิดนะ เหมือนเราทำอาหารเนี่ยเห็นไหมเหมือนเราทำอาหารอย่างดีเลย ประกอบปรุงอาหารอันปราณีตมีหน้าตาที่น่าอร่อยเลย แล้วเรายกไปเสิร์ฟให้กับคนที่มันไม่หิวอ่ะ ถามว่าเขาจะกินไหมอาหารนั้นอร่อยสำหรับเขาไหม ไม่ครับ ไม่กิน ใช่ไหมแต่ถ้าเราทำอาหารไปให้คนที่เขาหิวเขาพร้อมที่จะกินแค่แจ่วบองกับข้าวปั้นหนึ่งมันก็กินข้าวเกลือโรยข้าวมันก็กินเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นการเวลาสถานที่บุคคล ผู้ให้ผู้รับเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอีกคำถามสุดท้ายเนาะอีก2 คำถามนะครับ เดี๋ยวเอาคำถามน้อมกราบนมัสการค่ะ การช่วยเผยแพร่ธรรมะเป็นประโยชน์ หรือเป็นตัณหาคะจะเป็นการติดอยู่ในความรู้นั้น หรือติดข้องอยู่กับความมีความเป็นไหมคะทำในสิ่งที่สำคัญแต่อย่าสำคัญกับสิ่งที่ทำแต่การกระทำของเราเนี่ยครับเป็นการสร้างเหตุคือเป็นธรรมทานเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ดีแล้ว แต่ก็ให้ระวังสิ่งหนึ่งที่พึงระวังก็คือความหลงนี่แหละความสำคัญเมื่อเราเผยแพร่ออกไปยิ่งอย่างเราเนาะผู้ที่เป็นผู้เผยแพร่เนี่ยแอดมินหรืออะไรเงี้ยเผยแพร่ธรรมะของครูบาอาจารย์ทำเพจอย่างเงี้ยเมื่อเราส่งออกไป ก็จะมีความเห็นที่เราไม่ชอบใจแสดงเข้ามาทีนี้เราก็ต้องยอมรับให้ได้เราต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าสิ่งที่เราทำก็คือเป็นการเผยแพร่ออกไปเปิดพื้นที่ให้ทุกคนแสดงความเห็นนะนี่เราต้องยอมรับให้ได้ด้วยเพราะว่าเราต้องยอมรับทั้งความให้รู้ว่าผู้ที่ชอบใจก็มีผู้ที่ไม่ชอบก็มีผู้ที่ว่าบอก็มีเข้ามา ก็เมื่อก่อนไงเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนลูกเนนเนาะเนนนนท์เมื่อก่อนอยู่กับเราเขาจะเป็นคนทำเพจให้เราทำคลิปธรรมะเนี่ยพอทำอะไรของเราออกไปเนี่ยเห็นไหมก็จะมีกระแสมีคนเข้ามาป่วนอะไรเงี้ย ครับ ลูกเนนเนี่ยจะทุกข์มาก คือห่วงครูบาอาจารย์หาว่าเขามาด่าครูบาอาจารย์อย่างนี้นะจะทุกข์ผมจะตอบโต้ไม่บอกเราว่าไม่ต้องนะเราเปิดพื้นที่ให้ทุกคนแสดงความเห็นนี่เป็นประโยชน์อย่างน้อยๆ
ให้เขาได้ระบาย เขาได้ระบายทุกข์เขานะให้มันเป็นประโยชน์ทำไปเถอะ แต่สิ่งหนึ่งที่พึงระวังก็คือ ความหลงครูบาเคยเป็น ครับ ครูบาเคยเป็น เมื่อก่อนเนี่ย เราบวชใหม่ๆเราแชร์ธรรมะของพระอาจารย์นี่แหละ เมื่อก่อนพระอาจารย์จะยังไม่ได้ไลฟ์สด แต่ท่านจะทำคติธรรมเราเนี่ยจะแชร์ทุกวันนะแชร์ออกไป แล้วก็ อยากให้ญาติพี่น้อง อยากให้ใคร ได้มาอ่านอย่างเงี้ย ครับ เราก็จะกดส่งไปหาเพื่อนหาญาติพี่น้องหาลุงป้านะอากดส่งไปหมดเลยนะครับ ไปให้เขาอยากให้เขาเห็นอยากให้เขาได้อ่าน เรามันดีมันซึ้งอย่างเงี้ย พอส่งไปแล้วเขาไม่อ่าน แล้วก็ทำไมไม่สนใจกันเลย เราหวังดีอยากให้เขาได้รู้ได้เห็นอย่างเงี้ยเรามาจับตัวได้ โอ้นี่เราหลงเป็นบ้าเองนี่คือมันหลงดีนะครับ หลงดี นี่ก็พึงระวังก็นี่เพราะว่ามันจะทำร้ายตัวเองต้องระวังมันมีจุดต้องระวังอยู่ คำว่าหลง แต่พอแชร์ออกไปถ้าอันไหนมีคนเข้ามากดไลค์มีเข้ามาอ่านมาแสดงความมันก็มีความยินดี ทั้งวันไม่ทำอะไรละดูแต่อันนั้น กลายเป็นความหลงอีกประเภทหนึ่งก็คือความหลงไหลได้ปลื้ม ครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะทำให้เราติดอยู่อีกเห็นไหมเพราะว่าเมื่อเราทำดี มันก็จะหลงดี ครับ แต่ให้ทำเพราะประโยชน์ให้มันเห็นประโยชน์นะเป็นอย่างนั้น อันนี้คำถามสุดท้ายเลยนะครับสำหรับคำนี้ครูบาคะรู้ตัวเองว่าเป็นคนมีอัตตาเยอะ เวลาทำงานร่วมกับเพื่อน มักจะมีความไม่พอใจ ไม่ได้ดั่งใจบ่อยๆ จะฝึกขัดเกลายังไงได้บ้างคะ งั้นก็ทำคนเดียวไปเลย ทำงานคนเดียว จะได้คิดถึงเพื่อน จะได้รู้ว่า เพื่อนสำคัญที่สุด เห็นไหม นะทำคนเดียวไปเลยนะ โอ้คำถามเมื่อกี้นี่โดนหลายคนเลยนะ ใช่ มันเป็นความสำคัญตน ครับ เห็นไหมความสำคัญตนสำคัญ ใครก็สู้เราไม่ได้หรอกงั้นก็ทำคนเดียวไปเลยใช่ไหม เราจะได้รู้ จะได้เรียนรู้ หมดเวลาแล้วเนาะใช่ไหมหมดเวลายังอ๋อมันก็สมควรกับเวลาแล้วเนาะนี่ก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สา